สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็จะพามาใช้ประโยชน์นะครับจาก Power Supply เก่านะครับแนะนำการใช้ประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ Power Supply แบบที่จำกัดกระแสได้นะครับแบบที่ปรับโวลต์ได้ตั้งแต่0โวลต์จนถึง32โวลต์นะครับถ้าเราไม่มี power supply นะครับสำเร็จรูปนะเราสามารถนำอะไรใกล้ตัวนะครับเพื่อมาเป็นอุปกรณ์ช่วยในการซ่อมได้บ้างนะครับอุปกรณ์ใกล้ตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือ power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น power supply ของทีวีนะครับก็ได้นะครับบางยี่ห้อยกตัวอย่างเช่นนะครับpower supply PC เนี่ยนะครับเขาจะมีแรงดันไฟออกมีอยู่ประมาณสัก3แรงดันนะครับ3แรงดันนะก็จะเป็น3.3 โวลต์5โวลต์แล้วก็12โวลต์เนี่ยเราได้แรงดันเนี่ย3ช่วงแล้วนะครับเวลาที่เรานำมาทดสอบนะ power supply พวกเนี้ยนะครับเวลาเราได้แรงดัน3.3 โวลต์5โวลต์แล้วก็12โวลต์เนี่ยนะครับถ้าเรายังไม่มีการปรับแต่งอะไรนะครับ12โวลต์เนี่ยเราก็เอาไปเลี้ยงแผงตั้งของอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับหรือทดสอบกับpower supply บางตัวก็ได้นะครับทดสอบ power supply บางตัวก็ได้แรงดันไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยเราสามารถต่อเข้าไปทดสอบบนพวกแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ใช้ช่องไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับยกตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับเป็น power supply ในตำนานนะครับที่ทนนะครับทนมากนะครับก็จะมีแรงดัน 3.3 โวลต์นะครับใช้สายสีส้มนะครับสายสีส้มก็คือสายที่ตามพวกนี้นะครับสีส้มนะครับสีส้มเนี่ยออก 3.3 โวลต์นะครับสีแดงออก5โวลต์นะครับแล้วก็สีฟ้าเป็นไฟลบ12โวลต์นะครับไฟลบ12โวลต์นี่คืออะไรนะครับไฟลบ12โวลต์นี่คือภาวะที่ติดลบนะครับติดลบลงไปอีกนะครับปกติไฟเนี่ยกราวเนี่ยจะเป็นกราว0โวลต์นะครับกราวนะจะเป็นกราว0โวลต์0โวลต์เนี่ยนะไฟบวกก็จะเป็นสมมติไฟบวก12โวลต์นะบวก12โวลต์กราว0โวลต์แต่ไฟลบ12โวลต์เนี่ยนะครับมันต่ำกว่า0โวลต์ไปอีกภาวะลบ12โวลต์เนี่ยคือมันจะดึงต่ำลงไปอีกนะครับเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับก็เอาไว้เปรียบเทียบชุดคำสั่งหรือเอาไว้ในการดึงสัญญาณไฟบวกเนี่ยให้ลงกราวได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เงื่อนไขก็บางอุปกรณ์เนี่ยต้องใช้ไฟลบ12โวลต์นะครับเข้าไปตรวจด้วยนะครับแล้วก็ใช้ไฟตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟลบ5โวลต์ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมลบ5โวลต์บวก12โวลต์ใช้สายสีเหลืองนะครับสายสีขาวเป็นลบ5โวลต์สายสีม่วงเนี่ยเป็นโวลต์สแตนด์บาย5โวลต์นะครับแล้วก็สายสีดำเนี่ยจะเป็นกราวหรือคอมมอนเป็นกราวหรือไฟ0โวลต์นะครับส่วนสายสีเขียวเนี่ยจะเป็นไฟเปิดเครื่องนะครับทันทีที่เราจ้ำสายสีเขียวนะครับทันทีที่เราจ้ำสายสีเขียวเนี่ยลงสายสีดำเนี่ย power supply เครื่องนี้เขาจะเปิดการทำงานได้นะครับส่วนสายสีน้ำตาลเนี่ยเราเรียกว่า power good นะครับ power good เนี่ยนะครับก็เป็นไฟประมาณสัก5โวลต์นะครับไฟ5โวลต์เนี่ยก็อาจจะไปเป็นเงื่อนไขในการตรวจสอบของ power supply หรือหากเราจะเขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับก็เราสามารถจับสัญญาณตรงนี้ก็ได้ว่า power supply ตัวเนี้ยนะครับเขาทำงานปกติไหมเนี่ยเราใช้ไฟช่องสายสีน้ำตาลได้นะครับเราเรียกว่าไฟ power good ไฟ power good เนี่ยใน power supply เนี่ยนะครับ power supply คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาเอาไว้ป้อนให้เมนบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อรับรู้ได้ว่า power supply power good แล้วนะครับเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเปิดการทำงานอย่างมีลำดับขั้นตอนนะครับแต่ไฟ power good ไม่มานะครับ power supply ตัวเนี้ยนะครับถึงแม้จะจ่ายไฟไปได้แต่ไฟ power good ไม่มีเนี่ยเมนบอร์ดอาจจะไม่ทำงานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไฟ power good เนี่ย PG เนี่ยนะครับเราเป็นไฟที่สำคัญนะโอเคนะครับก็เครื่องนี้นะครับเป็น power supply เก่านะครับของที่ร้านนะครับเป็นลูกค้าที่มา power เสียนั่นแหละนะครับแต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดใช้ด่วนนะครับเราก็จะเอา power supply ใหม่ให้เลยนะครับ power supply พื้นฐานนะครับก็ประมาณ450นะครับ650นะครับราคาไม่แพงนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับส่วน power supply เก่านะครับก็เราก็เอามาซ่อมเพื่อการศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
ก่อนอื่นเราจะต้องทดสอบก่อนนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะตัวนี้เสียครับไม่มีไฟออกเลยจุดวัดไฟนะครับของ power supply เนี่ยก็คือเส้นสีเขียวนะครับเส้นสีเขียวเราเรียกว่าไฟ power on นะครับหรือใช้เส้นสีม่วงก็ได้นะครับเส้นสีม่วงเราเรียกว่าไฟ standby นะครับไฟ power on เนี่ยจะเป็นไฟที่ IC power on เนี่ยเป็นคนผลิตมาให้นะครับจะผ่านสายนี้นะครับไฟ power on เนี่ยนะครับจะวิ่งเข้ายังสวิตช์คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อให้สวิตช์คอมพิวเตอร์เปิดเครื่องนะครับถ้าสวิตช์คอมพิวเตอร์เปิดเครื่องเนี่ยเขาจะจัมป์ไฟสายสีเขียวเนี่ยลงกราวนะครับเขาจะดึงไฟสายสีเขียวลงกราวตลอดเวลานะครับก็เป็นการสั่งเปิด power supply นะครับเดี๋ยวเราวัดสายสีม่วงนะมีไฟไหมนะครับสายสีดำจับกราวสายสีม่วงนะครับไม่มีไฟนะครับเนี่ยเห็นไหม0 โวลต์นะครับไฟไม่ออกนะครับสายสีเขียวก็ไม่ออกครับไฟสีเขียว power on ออกนิดหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมแบบนี้คือไฟ standby ไม่มานะครับก็เดี๋ยวเราไปซ่อมไฟ standby กันนะครับไฟ standby หรือไฟสวิตช์นั่นแหละนะครับถ้าเกิดไม่มีไฟ standby หรือไม่มีไฟสวิตช์นะครับเครื่องก็จะไม่เปิดการทำงานนะครับแกะเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟที่มันเข้ามานะครับผมวัดไฟที่เขาเข้ามาเมื่อกี้นะครับเขายังมีประจุหลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าไฟ standby ไม่มานะครับถ้าไฟ standby ไม่มาเนี่ยนะครับไฟประจุของไฟ high volt เนี่ยจะยังไม่คลายนะครับเห็นไหมถ้า IC standby ไม่ทำงานหรือไฟ standby ไม่ทำงานเนี่ยไฟ high volt จะคลายประจุช้านะครับแบบนี้นะเราต้องระวังด้วยเวลาเราจับนะครับตัวนี้ผมจับที่หน้าไดโอดเลยนะครับเห็นไหมตัวนี้ผมเสียบไฟเข้ามาแล้วก็ไฟ high volt ก็มีไฟเรียบร้อยนะครับแสดงว่าฟิลไม่ขาดไดโอดบริดไม่ช็อตนะครับเนี่ยประจุกำลังลดนะครับ60 โวลต์นะครับเดี๋ยวรอหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับรอหน่อย40 โวลต์นะครับลดลงไป40 โวลต์ปล่อยให้เขาลดไปในส่วนต่างๆของ power supply เนี่ยนะครับถ้าเราตอนแรกๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็จะงงนะครับแต่ว่าให้เรารู้ลำดับขั้นตอนของเขาก่อนนะครับขั้นตอนที่เราเสียบไฟเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็จะวิ่งผ่านสายมานะครับผ่านไลน์ฟิลเตอร์นะครับมาเข้าบริดไดโอดตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บที่ตัวเก็บประจุจากนั้นนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับจะเป็นหม้อแปลงสแตนด์บายนะครับจะทำไฟออกชุดหนึ่งก่อนเราเรียกว่าไฟสแตนด์บายออก5 โวลต์นะครับเพื่อไปเลี้ยง IC power on ตัวนั้น IC power on ตัวนั้นนะครับเมื่อได้รับไฟสแตนด์บายเนี่ยจะสร้างไฟสวิตช์มาให้นะครับสร้างไฟสวิตช์ออกมานะครับผ่านสายสีเขียวนะครับเพื่อให้เรารอจัมป์ออนนะครับทันทีที่เราจัมป์ power on นะครับสายสีเขียวลงกราวเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกับเราเดินไฟนะครับไปให้ IC PWM ฝั่งชุดเมนเนี่ยนะครับทันทีที่ IC PWM ฝั่งชุดเมนเนี่ยนะครับเขาได้รับไฟนะครับเขาจะทำงานทันทีนะครับกระตุกหม้อแปลงชุดเมนออกนะครับตามความถี่ที่เขาส่งมานะครับบวกกับหม้อแปลงตัวนี้นะครับปลายทางจะต้องออก12 โวลต์นะครับหม้อแปลง power supply แบบนี้นะครับถามว่าถ้าเราจะนำมาปรับนะครับแรงดันได้ไหมแบบแปรผันได้นะครับได้นะครับแต่ถ้าเรา DIY หรือ modify power supply แบบนี้นะครับเนื่องจากว่าขด5 โวลต์กับขด3 โวลต์เนี่ยของชุดเมนเนี่ยมันจะผูกติดกันนะครับทันทีที่เราเปลี่ยนแปลงสัญญาณ PWM ฝั่งที่มาทริกเพื่อให้แรงดันไฟ12 โวลต์เพิ่มขึ้นนะครับแรงดัน5 โวลต์หรือ3 โวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นหรือปรับลงตามเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหม้อแปลงชุดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับแรงดันpower supply แบบนี้นะครับเราจะต้องดูวัตถุประสงค์การใช้งานของเราว่าเราจะนำไปใช้วัตถุประสงค์แบบการปรับแรงดันเพื่อให้มีกระแสสูงด้วยหรือจะปรับแรงดันให้มีแรงดันเฉยๆเพื่อเอาแรงดันพวกนั้นไปไว้ซ่อมงานหรือไว้ทดสอบอุปกรณ์นะครับเราจะต้องดูนะครับแต่ว่า EP นี้นะครับจะไม่ใช่การ DIY ปรับแรงดันตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการซ่อมนะครับการซ่อมแล้วก็จะนำ power supply ตัวนี้แหละนะครับไปใช้เพื่องานตรวจซ่อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ไฟ12 โวลต์5 โวลต์หรือใช้ไฟตั้งแต่0 ถึง 12 โวลต์เนี่ยเราจะใช้วงจรปรับแรงดันเข้ามา
นะครับก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับเข้ามา bias transistor นะครับเอาไว้ตรวจซ่อมในงานซ่อมต่างๆนะครับโดยจะทำให้เป็นกิจจลักษณะอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมจะทำกล่องขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับผ่าน power supply ตัวนี้แหละนะครับตั้งเป็นกล่องขึ้นมานะครับประมาณนั้นเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราไปตรวจซ่อมนะครับไฟ standby กันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ